เล่นเหนื่อยจะจนหลับไปเลยค่ะ He is fast asleep completely English afternoons เห็นลูกนอนแบบนี้เนี่ยนึกถึงสำนวนที่เรียกว่า sleep like a baby sleep like a baby หูหลับเป็นเด็กเบบี๋เลยเชื่อว่าคนที่พูดสำนวนนี้อาจจะยังไม่เคยมีลูกก็เลยไม่รู้ว่าการที่ลูกจะหลับเนี่ยมันยากแค่ไหนนะคะsleep like a baby หรือว่า sleep like a log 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 คือหลับเป็นท่อนไม้เลยแบบนอนนิ่งเลยแต่เห็นสภาพนี้เนี่ยนะคะเอา verb to เผลอหลับมาฝากกันค่ะคือถ้าจะบอกsleep sleep ก็คือหลับจริงจังเลยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเผลอหลับแบบนี้เราลองใช้คำว่า drop off ก็ได้ค่ะ drop off ก็นึกภาพแบบดรอปไปเลยอะค่ะหรือคำว่า nod off nod off เหมือนแบบสับปะงกเช่นนี่เลยค่ะ He was really tired. He was so tired that he nodded off in the car on the way home. เหนื่อยมากเล่นเหนื่อยจัดจนหลับไปเลยค่ะหลับยาวๆแบบนี้ชอบเธอต้องนอนเพราะเธอเหนื่อยมาทั้งวันเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะเผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่บ้านแล้วก็จะพาลูกนอนเราสามารถใช้ put someone to sleep or put someone to bed ก็คือพาลูกเนี่ยเข้านอนเช่น I put my baby to sleep I put Aiden to sleep every night หรือจะใช้คำว่า tuck in คำนี้น่ารักค่ะ tuck someone in or tuck your baby in ก็คือการจับลูกนอนแล้วก็ห่มผ้าให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละคือการ tuck in tuck in bed เหมือนเอาเสื้อใส่กางเกงอย่างนั้นนะเขาก็ tuck in เหมือนกันเพราะนั้น put to sleep orTuck in เอาไปใช้ได้นะคะปิดท้ายด้วยสำนวนชวนนอนแล้วกันค่ะ hit the hay hit the hay hay ที่หมายถึงกองฟางหรือจะใช้คำว่า hit the sack ก็ได้ hit the hay or hit the sack ก็เป็น idiom ที่บอกว่านอนได้เหมือนกันนะคะ it's been quite a long day so I'm going to hit the hay or I'm going to hit the sack อะไรแบบนี้เป็นต้นถ้าเหนื่อยจัดจริงๆแบบลงปุ๊บหลับปั๊บ fast asleep fastasleep แบบนี้เลยค่ะ he is fast asleep completely I'm going to let him have a lie in ให้นอนต่ออีกสักหน่อยเจอกัน EP หน้านะคะ good night